สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นๆกับผมตบมือทำไมดีใจต้อนรับรายการบอกเลยว่าตอนนี้เป็นตอนที่พิเศษมากครับเพราะเป็นตอนที่เราจะสอนวิธีคอสตอมของเล่นนี่แบบไม่มีกั๊กที่อยู่ขนาดนั้นอุปกรณ์ก็ไม่ได้เอามาเดี๋ยวผมจะพยายามใส่รูปและอธิบายให้ง่ายที่สุดครับเท่าที่จะทำได้นะครับผมวันนี้ที่อยู่ข้างหน้าของผู้ชมนั้นก็คือฟิกูอาร์ตไดเรนเจอร์ว้าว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 ริวเลนเจอร์จีเลนเจอร์เต็มมากิลินโอเลนเจอร์ก็คือที่รู้ๆนะว่าซีรีส์เซนไทเนี่ยของบันไดนี่คือเขาหยุดทำไปละใช่ครับก็คือฟิกูอาร์ตนี่คือไม่มีเซนไทต่อเลยโอ้โหน่าน้อยใจสุดๆเพราะภาพในงานแต่ละตัวแต่ละซีรีส์นี่มันแบบเนาะออกมากันตึมแม่เสียดายจริงๆนะครับมันก็ยิ่งทำให้สายคอสตอมนี้ฟินกันแน่นอนเพราะว่าไม่ทำออกมาคัสตอมก็ต้องคัสตอมเองใช่ครับถูกต้องครับวันนี้นะครับเราขอเสนอวิธีคัสตอมสำหรับแฟนๆไดเรนเจอร์ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันออกมาแค่2ตัวเนี่ยแล้วมันก็ทิ้งไว้กลางทางนี่คือตัวของแท้ก็จะมีแค่ไดเรนเจอร์สีแดงแล้วก็ตัวสีขาวกิบะเรนเจอร์รู้สึกจะไปออกของ Power Ranger ป่ะไม่นี่ออกของไดเรนเจอร์ด้วยไดเรนเจอร์เลยใช่ก่อนที่เขาจะย้อมออกมาเป็น Power Ranger อีกทีหนึ่งก็แสดงว่าออกมาแค่2สีถูกต้องอีก4สีต้องไปผลิตกันเอาเองนี่เพราะฉะนั้นนี่เป็นฝีมือของกล้ามาชิถูกต้องครับถูกต้องครับงานก็เลยดูหยาบๆหน่อยครับถูกต้องครับถูกต้องครับไม่แก้เหรอไม่แก้เผื่อมีข้อผิดพลาดจะได้รอดเรามาเริ่มต้นว่าวัตถุดิบที่ต้องเตรียมต้องมีอะไรบ้างถ้าอยากได้ชุดซีรีส์นี้สำหรับสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมมานะครับต้องบอกว่าสิ้นเปลืองชิบหายเลยครับนั่นก็คือขาดกี่ตัวเติมเท่านั้นอ่ะนี่เรามาแยกเอาผู้ชายก่อนผู้ชายขาด3สีใช่ไหมครับเท่ากับต้องใช้ริวเลนเจอร์สีแดง3ตัวเพื่อเอาบอดี้มันเอาอาวุธก็ใช้ทุกอย่างแหละเปลี่ยนเฉพาะหัวอันนี้สำหรับบอดี้ผู้ชายนะฮะสำหรับตัวผู้หญิงนะครับเราจะใช้ตัวชินเคนเจอร์สีชมพูมาบวกกับตัวริวเลนเจอร์สีแดงโอ้โห2ตัวเลยนะเนี่ยผู้หญิงนี่โดนไป2แล้วนะหลังจากอันนี้ใช้2ตัวเนี่ยก็เปลืองเพิ่มมานะถูกต้องจากนั้นนะครับหัวเอามาจากซอฟ5 นิ้วคือซอฟเนี่ยชิ้นส่วนที่ต้องใช้จริงๆก็มีแค่หัวอย่างเดียวเลยใช่คือซื้อมาตัดหัวทิ้งอ่ะโคตรโหดเลยอ่ะก็ค่อนข้างจะหายากนะเพราะตอนที่กว่าผมจะไล่หาได้ผมก็โชคดีเจอคนเหมาพอดีคือแบบมีครบทั้งทีมเลยเนี่ยก็คือโชคดีได้ไปแต่เฉลี่ยแล้วตกตัวซอฟก็จะอยู่ประมาณ100นึงสำหรับสภาพที่แบบเน่าๆเลยนะเพราะว่าไอ้พวกอยู่ในตามรังญี่ปุ่นอย่างเงี้ยลองดูเขาตามกลุ่มที่เขามีซอฟไปเยอะลองถามดูอะไรเงี้ยลองหาดูเพราะว่าเหมือนก็เคยเจอเห็นสภาพแบบแพ็คอะโอ้โหแพงครับอันนี้สภาพใหม่เป็นแพ็คถ้าเกิดผมเจอแบบแพ็คผมก็คงไม่เอามาตัดหัวคงเอาไว้เก็บไว้ในตู้อย่างสวยงามใช่เพราะมันเป็นงานวินเทจไปแล้วเนาะแล้วก็จะสังเกตว่าข้อต่อแขนอะมันจะเรียงสีเลยเห็นนะครับใช่ครับเพราะว่าเราใช้ข้อต่อแขนจากชินเคนเจอร์ครับนี่เป็นไงล่ะเบิ้ลชินเคนเจอร์อีกชุดนี้ของผมไม่อยากจะบอกผมลงทุนครับลงทุนเพราะนี่คือปัญหาสำหรับคัสตอมนะใช่คือส่วนข้อต่อข้อศอกข้อเข่าพวกนี้สีมันเกาะไม่ทนแนะนำสำหรับคนที่แบบเฮ้ยชอบไดเรนเจอร์จริงๆแล้วอยากจะส่งให้พี่ก้าเนี่ยคือส่งมาจากไดเรนเจอร์ก็ได้แต่ข้อต่อจะเป็นสีแดงใช่ทุกตัวนี้เป็นสีแดงหมดเลยพอเราพ่นไปพองอปุ๊บมันถลอกถูกต้องครับสีกันแล้วมันจะถลอกคือผมก็ตั้งใจว่าไหนๆจะโมแล้วขอให้มันสุดล้านจะได้ทำท่าอะไรได้แม่ไม่ต้องกลัวถลอกนั่นก็เลยลามไปถึงข้อเข่าด้วยใช่ครับเพราะว่าอยากขยับเล่นก็เลยเปลี่ยนใช้ออกของชินเคนเจอร์มาเปลี่ยนนะฮะก็เลยเป็นเข่าดำเพราะว่าชุดที่ผ่านมาที่เคยทำผ่านมาก็คือพ่นสีทับเลยแล้วก็เจ้าของเขาก็ไม่ได้ไปขยับแอคชั่นเลยมากไปยืนนิ่งใช่ผมกลัวถ้าเกิดลงไปสกิดนิดนึงเพราะจริงมันลอกง่ายมากเลยนะลอกง่ายใช่ก็เลยครับไหนๆก็เซฟไว้กันผมก็ขี้เกียจไปให้พี่พ่นใหม่อีกทีนึงก็ขนาดระหว่างทำงอพ่นสีปั๊บขยับตรงปั๊บพ่นไม่ค่อยทั่วพองออีกทีนึงแขวกไปแล้วเรียบร้อยชุดนี้ก็เลยจะแพงกว่าชุดที่ผ่านมาใช่ครับเพราะคนปกติไม่ต้องเบิ้ลชินเคนเจอร์ใช้แค่ไดเรนเจอร์ใช้แค่ชินเคนพิงตัวเดียวเพราะว่าที่ผมจะได้ขบวนการเนี้ยผมต้องเสีย1ขบวนการคือตอนนี้ชินเคนเจอร์แม่งกลายเป็นซากแล้วปีเป็นซากเลยเฮ้ยมึงมาทำชินเคนเจอร์สีแดงแม่งหมดเลยสีแดงทุกสีเลยโหขนาดนั้นเลยโอ้ยเหนื่อยนะงั้นต่อมาพี่ก้าบอกได้ไหมว่าวิธีทำยังไงบ้างหลังจากที่วัตถุดิบมันมาหมดแล้วถ้าโดยทั่วไปนะไม่ต้องเอาชินเคนเจอร์มาผสมก็ง่ายเราก็แค่พอตรงไหนที่พอถอดได้ไอ้อย่างขาเราก็ถอดมาทั้งขาเลยแขนเราก็ถอดมาทั้งแขนเลยก็แค่การเปลี่ยนสีอะไรจบใช่แล้วเราก็บังผลิบทองบังข้อแขนพวกนี้ไว้แล้วก็พ่นได้เลยใช่ทีนี้ในส่วนของผู้หญิงจะเรื่องมากหน่อยในส่วนของชินเคนเจอร์เนี่ยเราใช้ตัวใช้ต้นแขน
ต้นขาแต่ว่าแขนล่างกับขาล่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นเอาของริวเลนเจอร์มาใส่ บอดี้ผู้ชายโชคดีอ่ะมันก็เปลี่ยนแค่หัวแล้วก็เปลี่ยนแค่สี ใช่ แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยมันต้องโมมาจากตัวชินเคน ใช่ ทิ้งใช่ไหม ถูกต้อง โอ้ยวุ่นวายเลยทีนี้ ซึ่งลายตรงเสื้อมันก็ไม่เหมือนกันก็ต้องแบบขัดออกเอาให้เรียบอ่ะ ขัดนานไหม ขัดอยู่2 วัน นี่ รองพื้นขัด ขัด กู นม เกลียดเลยอะ ขัดนม กูก็ไม่อยากไปขัดตรงนั้นเยอะไงนี่ขนาดได้มาอย่างนี้ไม่ต้องบอกว่าไม่บึ้มเลย สำหรับคนที่อยากทำเนี่ยจริงๆวิธีการเนี่ยมันก็คล้ายๆกับซีรีส์อื่นด้วยเพราะพี่ก้าก็ทำเจ็ตแมนด้วยใช่ไหม ใช่เจ็ตแมนก็ทำก็คล้ายๆก็ต้องถอด ต้อง ข้ ครั อบ มาเปลี่ยน เพราะว่าที่ทำเทปนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่มาโชว์ไดเรนเจอร์ของผมนะครับแต่คือมีคนถามเข้ามาเยอะมากถามว่าแบบทำยังไงพี่พี่หาซื้อจากที่ไหนใช่ต้องเตรียมอะไรบ้างซึ่งแบบบางทีก็ตอบไปแล้วคนหนึ่งก็คือทำวิดีโอเลยดีกว่างั้นจะเตรียมตัวต้องเตรียมอย่างนี้เพราะจะทำเจ็ตแมนก็ทำเหมือนกันเลยครับก็สำหรับใครที่แบบอยากโมยังไงก็ลองหาชิ้นส่วนมาส่งให้พี่ก้าทำได้ครับวิธีทำก็คร่าวๆวันนี้หรือใครอยากลองทำเองก็ลองดูนี่เป็นไงล่ะไม่ยากแต่ว่าการเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะเพราะว่าเราแบบขยับงอเนี่ยเล่นได้เต็มที่เลยใช่เต็มเหนียวเลยใช่คือลงทุนหน่อยแล้วงานแรกกับว่าเราได้มาขยับโชว์แบบแอคนิดนึงครับผมก็เทปนี้ก็เป็นเทปสั้นๆประมาณนี้แล้วกันโปรโมทให้ท่านพ่อเขาหน่อยเดี๋ยวต้องมีคนถามแน่เลยว่าถ้าเกิดจะทำเนี่ยดาเมจเท่าไหร่เนี่ยชุดหนึ่งเฉพาะค่าทำอย่างเดียวนะครับไม่รวมค่าของนะไม่รวมค่าของนะ4,000 บวกลบประมาณนี้ตีไว้ 4-5,000 โดยประมาณ5,000เนี่ยเหลือแน่ๆแล้วเหลือมีทอนประมาณนี้สำหรับคนอยากคัสตอมนะใช่แล้วเพราะในสิ่งที่บันไดไม่ทำเราก็ต้องทำเองนะครับใช่แล้วครับครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะๆนะฮะให้โลกใบนี้รู้ว่ามีรายการแบบนี้อยู่นะครับครับผมยังไงสนใจติดต่อเพจกล้ามาชินะครับข้อมูลอยู่ในลิงก์ description ข้างล่างหมดแล้วครับผมครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับข้อชินเคนเจอร์แม่งเป็นเหลี่ยมเว้ยจะบิดไอ้ห่าบิดแน่นเฮ้ยหัวหักโอ้โหมึงให้กว่าจะดึงออกหนีเข้าไปดิหนีเหงือแม่งไหลเข้าตาหนีเข้าไปกว่าจะดึงออกใส่ยังไงแต่ดึงยากชิบหายเลยครับชุดนี้รัดชุดนี้ผมรักอยากจะคิดตังค์เพิ่มเลยครับไม่คิดว่ามันจะยากวุ่นวายขนาดนี้โอ้เดี๋ยวผมให้พี่เซ็นเท้าทุกตัวเลยเฮ้ยมึงพูดจริงปะเนี่ยไม่จริงเซ็นเสียของเฮ้ยมึงแล้วมึงคิดว่าจะไปขายใครได้เฮ้ยใครจะไปรู้เผื่อมีชาวต่างชาติมาเห็นแล้วอยากได้